ลองจินตนาการถึงวัสดุที่เบาเหมือนพลาสติกแต่แข็งแรงกว่าเหล็กถึง 5 เท่าเร่งทนความร้อนได้มากกว่าโลหะเกือบทุกชนิดบนโลกวัสดุนี้คือคาร์บอนไฟเบอร์อาวุธลับที่อยู่เบื้องหลังความเร็วของรถ F1 ความล้ำของยานอวกาศ SpaceX ไปจนถึงไม้เทนนิสไม้กอล์ฟหรือโครงจักรยานราคาแพงที่เราใช้กันครับแต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเส้นใยสีดำเงาที่ดูเรียบง่ายนี้มีกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนและต้องใช้ความร้อนสูงถึง 3,000 องศาเซลเซียสวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงอนาคตว่ามันเปลี่ยนโลกทางวิศวกรรมของเราไปอย่างไรถ้าเรามองด้วยตาเปล่าคาร์บอนไฟเบอร์ดูเหมือนเส้นได้สีดำเส้นเล็กๆครับแต่มันเล็กกว่าเส้นผมของมนุษย์เราเสียอีกโดยมันประกอบด้วยอะตอมของคาร์บอนที่ยึดเหนี่ยวกันเป็นโครงสร้างผลึกยาวๆจุดเด่นที่สุดของเส้นใยนี้คืออัตราส่วนความแข็งแรงต่อน้ำหนักครับมันแข็งแรงกว่าเหล็ก 5 เท่าและมีความแข็งตึงมากกว่า 2 เท่าแต่กลับมีน้ำหนักเบากว่าเหล็กมหาศาลนั่นทำให้มันกลายเป็นวัสดุในฝันของเหล่านักออกแบบที่ไม่ต้องการให้น้ำหนักเป็นอุปสรรคต่อความเร็วครับคำถามคือเราสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรกระบวนการนี้เหมือนการทำอาหารที่ต้องใจเย็นและใช้ความร้อนสูงมากครับขั้นแรกเริ่มต้นจากวัสดุตั้งต้นที่เรียกว่า PAN หรือ polyacrylonitrile ซึ่งจริงๆมันคือโพลิเมอร์พลาสติกชนิดหนึ่งเขาจะนำมาปั่นเป็นเส้นใยยาวๆเหมือนเส้นได้ขั้นที่2คือการทำให้คงตัว stabilization โดยการเผาเส้นใยที่อุณหภูมิ 200-300 องศาเซลเซียสเพื่อให้โครงสร้างโมเลกุลเปลี่ยนจากพลาสติกที่ละลายได้กลายเป็นโครงสร้างที่ทนความร้อนและขั้นที่3ที่เป็นไฮไลท์คือ carbonization ครับเส้นใยจะถูกเผาในเตาที่ไม่มีออกซิเจนเพื่อป้องกันไม่ให้มันติดไฟโดยใช้อุณหภูมิสูงถึง 1,000 ไปจนถึง 3,000 องศาเซลเซียสในขั้นตอนนี้อะตอมที่ไม่ใช่คาร์บอนจะหลุดออกไปจนหมดเหลือเพียงอะตอมคาร์บอนที่จัดเรียงตัวเป็นผลึกที่แข็งแรงมากครับปิดท้ายด้วยการเคลือบเรซินเพื่อให้เส้นใยที่อ่อนนุ่มสามารถคงรูปเป็นแผ่นหรือโครงสร้างที่แข็งตัวได้ตามต้องการครับแล้วเราเอาคาร์บอนไฟเบอร์ไปทำอะไรบ้างคำตอบคือแทบทุกอย่างที่ต้องการความเบาและแข็งแรงครับในอุตสาหกรรมยานยนต์ซูเปอร์คาร์อย่าง Ferrari Lamborghini หรือไฮเปอร์คาร์ยี่ห้อดังๆต่างใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทำตัวถังเพื่อให้รถมีน้ำหนักที่เบาแข็งแรงและมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นครับหรือแม้แต่ในทางการแพทย์ขาเทียมของนักกีฬาพาราลิมปิกก็ทำจากวัสดุนี้ครับเพราะมันยืดหยุ่นและทนทานเหมือนกระดูกจริงๆในวงการกีฬาไม้กอล์ฟหรือเฟรมจักรยานคาร์บอนราคาแพงๆก็ใช้คาร์บอนไฟเบอร์เพื่อให้ยอดนักกีฬาทำลายสถิติได้ง่ายขึ้นไปจนถึงใบพัดกังหันลมยักษ์ใหญ่ที่ต้องทนแรงลมมหาศาลโดยไม่หักโค่นครับแม้จะดูเหมือนวัสดุที่สมบูรณ์แบบแต่คาร์บอนไฟเบอร์ก็มีข้อเสียครับนั่นคือราคาที่สูงมากและการรีไซเคิลที่ทำได้ยากนอกจากนี้มันยังมีความเปราะถ้าโดนกระแทกแรงๆในจุดเดียวมันอาจจะแตกกระจายแทนการบุบเหมือนเหล็กอย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาวิธีผลิตให้ถูกลงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นในอนาคตเราอาจได้เห็นรถบ้านทั่วไปหรือแม้แต่โครงสร้างตึกทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดก็เป็นได้ครับหรือแม้กระทั่งโดรน FPV ที่โลดแล่นได้เร็วที่สุดในโลกกว่า500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มีชิ้นส่วนวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เป็นองค์ประกอบครับแล้วคุณล่ะครับถ้าคุณมีคาร์บอนไฟเบอร์อยู่ในมือคุณอยากจะเอาไปประดิษฐ์อะไรคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับและอย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ